สวัสดีค่ะดีไซน์บายวันในคลิปนี้จะเป็นขั้นตอนการตัดเย็บเสื้อปกฮาวายนะคะผ้าที่ใช้ตัดเย็บจะเป็นผ้าฝ้ายผสมลินินเนื้อนุ่มใส่สบายใช้ผ้าประมาณ1.50 เซนและอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราได้นะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะเริ่มจากการปูผ้าก่อนนะคะส่วนนี้ผ้าด้านในฝั่งนี้เป็นสันทบวางแพทเทิร์นชิ้นหน้าให้เส้นพับขนานกับเกณฑ์ผ้านะคะแพทเทิร์นชิ้นหลังกลางหลังสันทบเสร็จแล้วกลัดเข็มหมุดไว้ตัดตามแพทเทิร์นออกมาทั้งชิ้นหลังและชิ้นหน้านะคะมาดูแพทเทิร์นชิ้นหน้าค่ะกลิ้งเส้นไหล่รอบคอแล้วก็มาร์กที่เส้นโปกไว้กลิ้งเส้นพับกลิ้งชายมาร์กรอยผ่าด้านข้างกลิ้งให้รอบมาร์กเส้นปักกระเป๋าชิ้นหลังกลิ้งที่เส้นบ่าวงแขนด้านข้างมาร์กรอยผ่าด้านข้างกลิ้งชายวางแพทเทิร์นแขนให้เส้นกลางแขนขนานกับเกณฑ์ผ้ากลัดเข็มหมุดตัดตามแพทเทิร์นออกมานะคะกลิ้งตามแพทเทิร์นมาร์กที่เส้นกลางแขนมาร์กด้านหน้ากลิ้งให้รอบวางผ้าสันทบนะคะแพทเทิร์นบ่าหลังกลัดเข็มหมุดตัดตามแพทเทิร์นออกมาแพทเทิร์นบ่าหลังเราจะตัด2ชิ้นนะคะกลิ้งรอบคอมาร์กเส้นคอกลิ้งให้รอบมาร์กที่เส้นไหล่ไว้นะคะกลิ้งให้รอบวางแพทเทิร์นปกกลัดเข็มหมุดและตัดแยกชิ้นแรกออกมานะคะวางแพทเทิร์นปกกลัดเข็มหมุดแล้วก็ตัดชิ้นที่2ค่ะกลิ้งตามเส้นปกนะคะปกอีกชิ้นเราจะอัดผ้ากาวกลิ้งตามแพทเทิร์นออกมามาดูวิธีเย็บตัวเสื้อกันต่อเลยนะคะวางชิ้นต่อบ่าหลังชิ้นที่2วางประกบกันกลัดเข็มหมุดไว้แล้วนำไปเย็บเมื่อเย็บเสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะคะรอยต่อเดินได้โชว์ริมตะเข็บไว้นะคะมาดูตัวเสื้อชิ้นหน้าสาบหน้าอัดผ้ากาวและโพ้งริมผ้าไว้ทั้ง2ชิ้นนะคะตัวเสื้อชิ้นหลังนำตัวเสื้อชิ้นหลังมาวางประกบกลัดเข็มหมุดไว้แล้วนำไปเย็บค่ะเมื่อเย็บเสร็จแล้วนำอีกชิ้นมาประกบแล้วเย็บให้เรียบร้อย
กลัดเข็มหมุดเสร็จแล้วนำไปเย็บนะคะ เดินเส้นได้โชว์กดทับริมตะเข็บไว้ให้สวยงามมาดูวิธีเย็บปกเสื้อนะคะนำปกทั้งสองชิ้นมาประกบกันกราดเข็มหมุดตามรอยกลิ้งเย็บปกเลยค่ะเล็มริมผ้าออกเล็กน้อยตัดมุมแหลมปกเดินกดทับริมตะเข็บปกด้านล่างชิ้นที่ไม่อัดผ้ากาวนะคะกลับปกออกมาแล้วรีดปกให้เรียบวางเส้นกลางปกให้ตรงกับเส้นกลางหลังไว้นะคะกลัดเข็มหมุดวางปกให้ตรงกับเส้นมาร์กเสร็จแล้วเดินได้เนาเฉพาะคอหน้าไว้แล้วพับสาบกลับมากลัดเข็มหมุดให้ตรงรอยกลิ้งเย็บตามรอยกลิ้งเว้นสาบไว้ประมาณ1 เซนนะคะเล็มริมผ้าออกคลิปตรงส่วนที่เราย้ำไว้นะคะเมื่อเย็บคอหน้าทั้งสองข้างเสร็จแล้วกลับสาบออกมาค่ะต่อส่วนปกกลางหลังค่ะกลัดเข็มหมุดรอบคอเย็บรอบคอนะคะ
สอดปลายสาบเข้าด้านในปกแล้วกลัดเข็มหมุดให้รอบเย็บกดปิดปกคอไว้เย็บเข้าปกเสร็จแล้วนะคะมาดูวิธีเข้าแขนเสื้อนะคะแขนพับเย็บปลายแขนด้านหน้าเส้นกลางแขนให้ตรงกับเส้นไหล่กลัดเข็มหมุดให้รอบวงแขนแล้วนำไปเย็บค่ะเย็บเสร็จแล้วโพ้งริมผ้ารอบวงแขนเย็บเข้าข้างตั้งแต่ปลายแขนไปจนถึงชายเสื้อเย็บรอยผ่าเย็บชายเสื้อให้เรียบร้อยนะคะรังกระดุมเม็ดแรกวัดจากคอเสื้อลงมา8 เซนกระดุมเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ตามชอบเลยนะคะรังกระดุมที่2ห่างจากเม็ดแรก9 เซนนะคะแล้วก็มีกระเป๋าด้านซ้าย1 ใบขอบคุณที่ติดตามรับชมเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ